พรสวรรค์ด้านฟุตบอลเป็นกีฬาที่ผมชื่นชอบมากที่สุดและเป็นกีฬาที่ผมเล่นมาตลอดตั้งแต่เป็นเด็กโดยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนผมก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปเล่นอยู่ในทีมฟุตบอลให้ได้ผมเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนมาตั้งแต่สมัยเรียนม.3 ที่โรงเรียนวัดน้อยนพคุณแล้วก็สมัยที่เรียนพนิชยการพระนครตอนเป็นนสทบผมก็เป็นนักฟุตบอลมันก็ไล่เรียงเป็นสเต็ปขึ้นมาเรื่อยๆแม้กระทั่งตอนที่ผมลาออกจากราชการแล้วไปทำงานที่ธนาคารกสิกรตอนนั้นสโมสรฟุตบอลธนาคารกสิกรมีชื่อเสียงโด่งดังมากผมก็เล่นอยู่ในทีมสโมสรชุดเล็กนะครับไม่ใช่ทีมชุดใหญ่แล้วก็ไม่ได้ติดทีมอาชีพเพราะว่าตอนนั้นไปคัดตัวเขาบอกว่าตัวเล็กไปแต่บางโค้ชบางท่านก็บอกว่าเด็กคนนี้ใช้ได้มีความมุ่งมั่นความเร็วและก็มีทักษะในการเลี้ยงบอลดีแต่ตอนนั้นเขาก็มองว่าเราตัวเล็กเขาก็ไม่เอาแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็บอกตัวเองว่าเราเล่นถึงระดับนี้ก็พอใจแล้วตอนนั้นก็ผู้จัดการของกสิกรท่านหนึ่งเคารพนับถือกันมากปัจจุบันเกษียณไปแล้ววันหนึ่งผมไปซ้อมบอลเสร็จแกก็บอกว่าต้นดูมานานแล้วเห็นเราตั้งใจเล่นบอลจะเล่นบอลต่อหรือว่าอยากจะก้าวหน้าในอาชีพธนาคารให้เลือกเอาอย่างหนึ่งพี่จะได้ส่งเสริมให้ถูกตอนนั้นผมตอบว่าอยากจะเล่นฟุตบอลอาชีพแกก็คงจะย้ายผมไปอยู่แผนกที่งานมันน้อยหน่อยจะได้เอาเวลาที่เหลือไปฝึกฝนฟุตบอลให้มันจริงจังเพราะว่าตำแหน่งที่ผมทำอยู่งานมันเยอะพอสมควรภายหลังผมลาออกจากธนาคารกสิกรแต่ผมก็ยังเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลในทีมต่างๆเรื่อยมาแม้กระทั่งทุกวันนี้ผมอายุ50ต้นๆแล้วแต่ก็ยังเป็นนักฟุตบอลอาวุโสของมหาวิทยาลัยและทีมอื่นที่เขาเชิญผมไปเล่นเพราะเรามีเบสิกเดิมที่ใช้ได้ฟุตบอลเป็นกีฬาที่สอนอะไรกับผมหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานเป็นทีมการให้เกียรติผู้อื่นการมีน้ำใจนักกีฬาผมไม่เคยเลิกเล่นฟุตบอลเพียงเพราะตอนหนุ่มผมพลาดโอกาสไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพคนที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพบางคนอาจจะไม่ได้มีความชอบในกีฬานี้มากเท่ากับผมก็มีได้ฟุตบอลสำหรับผมจึงเป็นเสมือนกับความรักอย่าเลิกรักใครเพียงเพราะครั้งหนึ่งเราเคยอกหักอย่าหยุดทำในสิ่งที่เรารักเพียงเพราะครั้งหนึ่งเราไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่หวัง